ให้กับท่านสอทอุดรเอตระครับทำหน้าที่ต่อไปทีมบรรยายครับขอยุติการใช้เสียงเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครั เจ้าวัน บ รัฐวะเอาสีบอมดำนี่ย่วมดำที่เบียดสุดทุนไทย ขอบคุณนะครับทีมนักภาคนะครับนักภาคเรือที่มาทำการนะครับบรรยายให้กับท่าน ความพอดีเนี่ยเห็นบอกปกติมันต้องพายเที่ยวหนึ่งมันบอกครับความพอดี ครับในช่วงนี้ก็จะเป็นการมอบรางวัลนะครับ ความพอดีมันไม่ได้มาตรฐานเดียวที่สี่มันก็พายเดียว ก็ขอเรียนเชิญคณะกรรมการชุมชนนะครับซึ่งประกอบด้วย